การบอกเลิกโดยที่ไม่มีคำว่าเลิกบางทีมันก็มี2ภาษาเนาะภาษาที่บางทีผ่านการกระทำโดยที่ไม่ต้องเป็นคำพูดกันเลยกับอันที่2ก็คือว่าออกมาเป็นคำพูดนี่แหละถ้าเกิดผ่านการกระทำเช่นบางทีเขาจะหายไปเลยหรือจากที่เคยหวานจากที่เคยคุยกันดีๆคุยกันทุกวันน่ะมันเริ่มห่างเหินกันคือใส่ใจเราน้อยลงในที่เนี้ยคือไม่ใช่ว่าติดงานหรือว่าติดธุระหรือว่าอะไรนะแต่ว่าเซนส์ของเราอะเราจะสัมผัสได้เองว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาเองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะบางทีอะแต่ทำไมเขาใส่ใจเราน้อยลงอันนี้มันก็เป็นอีกสัญญาณเนาะแต่ไม่ได้ฟันธงนะว่าสัญญาณพอเจอแบบนี้ปุ๊บอะความรักความสัมพันธ์อะมันจะจบลงวันนี้เราก็ต้องมานั่งคุยกันอีกครับว่าถ้าเกิดเราเจอสัญญาณประมาณนี้เราคุยกันได้มากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าเกิดเราคุยกันได้เราปรับความเข้าใจกันแก้ไขกันมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้